สวัสดีครับวันนี้น่าจะไลฟ์ไม่นานนะเดี๋ยวออกไปกินข้าวกับเพื่อนๆยังไม่ได้กินครับสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างจ๊ะคือวันนี้หมดแรงเลยหมดแรงจริงๆเลยทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับก้องสอบหมดยังหมดแล้วก้องเพิ่งสอบจริงๆสอบเสร็จประมาณวันจันทร์แล้วก็วันอังคารก้องเพิ่งแบบพรีเซนต์โปรเจกต์สุดท้ายครับผมเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเพราะว่าก้องไปดีมเวิลด์มาจริงๆเราไปทำงานมาทุกคนรู้ไหมของเทอมถัดไปสนุกไหมสนุกครับจริงๆจะไปนั่นนะเอาจริงๆคือแบบไปเก็บข้อมูลทำซีเนียร์โปรเจกต์มาแต่ว่ามันคือเรียกว่าไงจริงๆก็คือซีเนียร์โปรเจกต์สำหรับเทอมหน้าแล้วของกล้องใช่ไหมล่ะเพราะเทอมหน้าอยู่ปี4แล้วเฮ้ยเทอมนี้อยู่ปี4เทอมหน้าอยู่ปี4เทอม2สุดท้ายจะเรียนจบแล้ว yes นั่นแหละก็ปี4เทอม2ต้องทำซีเนียร์โปรเจกต์แต่ว่าซีเนียร์โปรเจกต์กล้องมันเป็นเรื่องที่แบบว่าคือเหมือนอาจารย์กล้องไปพาลูกไปเล่นที่แบบเรียกว่าอะไรเป็นบ้านลมครับแล้วก็พาลูกไปเล่นที่บ้านลมใช่ไหมแล้วอาจารย์ก็ไปหยิบสิ่งที่เรียกว่าลูกบอลที่มันอยู่ในบ้านลมมาที่เป็นแบบลูกบอลยางไม่ใช่ลูกบอลที่เป็นพลาสติกครับแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเขาหยิบขึ้นมาแล้วแบบมันเหมือนแบบมีแบบเศษอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพลาสติกติดมือเข้าออกมาเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาทำซีเนียร์โปรเจกต์ให้พวกกล้องแทนว่าแบบว่าเราจะแบบรู้ได้ยังไงว่าลูกบอลเนี่ยมันมีแบบหมดอายุแบบว่าอายุการใช้งานเท่าไหร่แล้วก็ควรจะแบบรักษาหรือว่าดูแลมันยังไงอะไรอย่างนี้ก็เลยเกิดเป็นซีเนียร์โปรเจกต์ของกล้องขึ้นมาทำกับเพื่อนครับอีก4คนและสถานที่ที่เราต้องไปทำสถานที่ที่กล้องต้องไปเรียกว่าไงสถานที่ที่ต้องไปดูงานเหรอไม่เรียกว่าดูงานไหมคือ Harborland กับ Dream World ไหนๆก็ไปมาแล้วไงวันนี้ก็เลยซื้อตั๋วแบบ Unlimited มาเลยสนุกเลยคือแบบว่าวันนี้ตอนแรกคิดว่าจะคนน้อยใช่ไหมล่ะแต่มีน้องๆแบบมัธยมเต็มแล้วแบบก้องไปแกล้งน้องมัธยมกลุ่มหนึ่งมาตอนไปเล่นอันนี้ที่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าแบบซูเปอร์สเปซไปเล่นซูเปอร์สเปซแล้วแบบมีน้องๆอยู่ข้างหน้าคือกล้องเล่นมาแล้วรอบหนึ่งกล้องเปียกแบบชุ่มเลยเพราะว่าไปยืนแบบตรงสะพานที่เขาน้ำพุ่งมาก้องก็เล่นมาแล้วก้องก็เปียกชุ่มเลยแล้วก้องก็แบบไปต่อหลังน้องเขาเป็นแบบแกงน่าจะน้องเขาอยู่บอกเขาอยู่หอวังมั้งหอวังม.6แล้วแต่จริงๆก็สงสัยนะม.6สงสัยน้องเขาน่าจะยื่นติดรอบพอแล้วแหละเพราะว่าเขาจะสอบทีแกตกันใช่ไหมนะทีแกตทีแพทสำหรับน้องๆม.6ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะนั่นแหละแล้วก็นั่งอยู่หลังน้องเขาใช่ไหมแล้วก็น้องเขาใส่เสื้อกันฝนแต่กล้องไม่ได้ใส่แล้วกล้องเลยถามน้องเขาว่าน้องครับเปียกได้หรือเปล่าน้องเปียกได้หรือเปล่าน้องก็บอกว่าเปียกได้กล้องก็เลยแบบน้องเขาก็แบบใส่เสื้อกันฝนแบบใส่หมวกด้วยใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็กล้องก็ถามเขาอีกทีตอนแบบรถไฟออกไปแล้วว่าแบบว่า
เปียกได้หรือเปล่าน้องเขาก็หันไปบอกว่าเปียกได้ค่ะพอน้องเขาบอกเปียกได้กล้องกับเพื่อนก็เลยแบบว่า พอขึ้นไปถึงสูงสุดปุ๊บจังหวะที่มันกำลังจะแบบลงมาก็เลยดึงหมวกน้องเขาออกแล้วน้องเขาก็เลยเปียกเลยแต่แบบพอเสร็จแล้วกล้องก็แบบว่าพวกกล้องก็เลยเดินออกมากันก่อนใช่ไหมแล้วกล้องก็ไปรอที่สะพานเพราะว่าอยากจะไปรับน้ำเหมือนเดิมแล้วกล้องก็เห็นน้องเขายืนอยู่น้องเขากำลังยืนอยู่ข้างล่างกำลังเก็บของกันอยู่กล้องก็เลยกวักมือเรียกน้องว่ามาเร็วแล้วน้องเขาก็ขึ้นมา ยืนกับกล้องสุดท้ายคือทุกคนเปียกชุ่มฉ่ำเลยแต่ว่าหาน้องเขาไม่เจอแล้วเจอน้องเขาทีเดียวน้องเขาถามว่าพี่จะไปเล่นอะไรต่อแต่ว่ากล้องตอนนั้นกล้องแบบว่าถ่ายรูปกับเพื่อนอยู่แล้วก็เช็ดหัวให้แห้งแล้วก็ไปเล่นให้แบบว่าคือตัวเปียกใช่ไหมแล้วก็ไปเล่นเครื่องที่มันแบบหมุนแรงๆให้ปั่นให้ตัวเราแห้งติวติวทุกคนรู้ไหมว่าเพื่อนกล้องอ่ะแบบเพื่อนกล้องอ่ะในเพื่อนสนิทกล้องหลายๆคนเลยเขาแบบติวสอบนะจริงๆแต่ว่าติวแบบของแบบของมปลายอ่ะติวได้อยู่แหละถ้าแต่คือมันจะติวยังไงอ่ะมันก็ไม่มีเวลาทำชีตหรอกนะทุกคนติวเนี่ยแต่ส่งแปะลิงก์ข้อสอบให้ดูนะครับเผื่อทำได้คือไม่แน่ใจกลัวแบบมาแล้วแบบนั่งแกะแล้วแบบจะเสียเวลาคนอื่นไงคือเพื่อนกล้องอ่ะสอนน้องคนหนึ่งสอนฟิสิกส์แล้วแบบเพื่อนกล้องมีช่วงที่สอบช่วงที่กล้องสอบเพื่อนกล้องก็ไม่ได้สอบแล้วเพื่อนกล้องบอกว่าแบบน้องต้องการตัวเพื่อนมากเพราะว่าน้องเขาก็ใกล้สอบเหมือนกันนั่นแหละแต่น้องที่เพื่อนกล้องสอบอ่ะเขาได้คะแนนท็อปของรุ่นเลยนะแล้วตอนเที่ยงวันนี้กล้องไปกินนี่มา KFC พูดได้ปะเนี่ยไม่ทันแล้วอะนั่นแหละก็ไปกินแบบไก่ทอดที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษ3 พยางค์มาก็กินเสร็จปุ๊บไปเล่นเครื่องเล่นต่อรู้สึกว่าแบบว่าเหมือนไก่มันยังแบบไม่ถูกย่อยดีอะแล้วน้ำย่อยมันก็กำลังย่อยไก่อยู่แล้วแบบว่ามันก็กระเด็นกระดอนอยู่ในท้องเราโอ้ยขอบคุณสำหรับคงนะครับเหมือนแบบไก่มันกระเด้งไปกระเด้งมาอยู่ในท้องกล้องแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวเมาไปหมดเลยแล้วพออันนี้เสร็จใช่ไหมพอเรียกว่าไงอะพอแบบว่าอ๋อพอกินข้าวเสร็จเล่นเครื่องเล่นเสร็จปุ๊บเมากล้องเลยบอกทุกคนว่าไปทุกคนเราไปรีเฟรชกันดีกว่าที่ซูเปอร์สเปซแล้วพอเล่นซูเปอร์สเปซเสร็จปุ๊บก็หายแบบหายมึนเลยหายมึนไปเล่นเครื่องเล่นต่อมึนอีกแล้วเว้ยขอบคุณสำหรับปลานะครับแต่จริงๆอ่ะคือเพื่อนกล้องบอกว่าคือที่พวกกล้องไปกันวันนี้ใช่ไหมแต่เพื่อนกล้องบอกถ้าไปพรุ่งนี้แล้วเอาสัตว์ไปด้วยอ่ะจะเข้าฟรีทุกคนรู้ไหมใครอยากไปพรุ่งนี้เอาสัตว์ไปด้วยนะครับ1 ตัวกล้องก็เลยคิดว่าแบบเขาบอกเป็นสัตว์เล็กต้องเป็นสัตว์เล็กนะกล้องเลยคิดว่าแบบตอนแรกกะจะเอาปลาไปก็มีปลาหลายตัวไงจะใส่ถุงพลาสติกไปแล้วก็แบ่งให้เพื่อนคนละตัวนั่นแหละแต่ว่าไม่ทันไงเป็นวันนี้ไงถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็แบบโอ้เอาปลาให้เพื่อนละคนละตัวพรุ่งนี้สอบเหรอสู้ๆนะคะทุกคนช่วงนี้จะสอบกันใช่ไหมล่ะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับน้องสาวกล้องก็สอบเหมือนกันน้องเกลน้องเกลสอบเหมือนจะสอบ13ไหมใช่ไหมทีแกดเหรอไม่รู้ว่ามันไม่เหมือนมันเรียกไม่เหมือนแล้วอะตอนที่กล้องเรียนมันเป็นแกดแพดไงทีนี้เป็นทีแกดทีแพดใช่ไหมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แล้วมามี
มามือโหดพอไหมอะที่กล้องที่แก13ที่แพท14โอ้สอบติดกันเลยเหรอสู้ๆเนอะจริงๆอะตอนกล้องสอบอะกล้องลงมาสอบไปแพท1ใช่ไหมแพท3แล้วก็แกดไทยแกดอังกฤษแล้วก็แพท2ด้วยคือจริงๆอะลงสมัครแพท2ไว้เพราะว่าโอ้ยขอบคุณนะครับเพราะแบบบางที่อะมันรับแบบมันต้องใช้คะแนนแพท2ด้วยไงแต่เหมือนแบบแต่ของจุฬามันใช้แค่3 อันที่กล้องสอบไปทั้งหมด3 อันเลยจุฬาใช้แค่3 อันแต่ว่าวันที่สอบอ่ะก็ง่วงมากแล้วก็คิดว่าแบบว่าถ้าเราแบบต้องใจจะเข้าจุฬาก็เลย ไม่สอบละกัน แต่ทุกคนจะไปทำตามนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ สมัครไปแล้วก็ไปสอบซะ แต่ว่าตอนนั้นกล้องแบบว่าอ๋อช่วงนั้นอาจจะแบบเป็นโควิดมั้งก็เลยไม่สบายด้วยแหละทุกคนเราก็มีแบบคอนเทนต์ TikTok อีกหลายอันเลยนะตอนนี้แต่ว่ายังดองไว้อยู่เดี๋ยวค่อยๆทยอยลงให้ มีอันนึงไปถ่ายกับน้องตีตีมาน่ารักมากตีตีทักมาถามกล้องไลน์มาถามกล้องก็แบบว่าพี่กล้องเมื่อไหร่จะลงอันนั้นน่ารักมากก็เลยบอกเดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้ละกันแล้วก็อีกอันหนึ่งกล้องไปเต้นแล้วมาตึ๊กเนี่ยตึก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 ตึงตึกตึกตึกตึงตึงไปเต้นมาคนเดียวเฮ้ยเพื่อนตามไปกินข้าวแล้วใครอยากให้ติวจงเอ่อแปะลิงก์ข้อสอบมาก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวดูให้นะว่าก็ยังทำได้อยู่หรือเปล่า แต่ว่าคณิตเนี่ยไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ฟิสิกส์อาจจะยังได้อยู่ แต่จริงๆ ขึ้นมาหอนะทุกคน ไปติวกับพี่ๆเขาเถอะอย่ามาติวกับพี่ก้องเลย ไปติวกับพี่ๆที่เขาเป็นติวเตอร์เถอะนะ ตอนนั้นก้องก็ติวนะก้องติวกับพี่ปั้นสมาร์ทโปรตอนขึ้นมาหอนจำได้ แต่คือแบบก้องเรียนของพี่เขามาโอ้ตั้งแต่ประมาณเดือนไหนนะก้องเริ่มฟิสิกส์อะก้องเริ่มเดือน 5แต่คณิตก้องน่าจะเริ่มเดือน 7มั้งนั่นแหละแต่ช่วงเดือนสุดท้ายที่ก้องก่อนสอบอะคือเหมือนก้องแบบคือเดือนอื่นอะก้องก็เรียนวันละแบบ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแต่เดือนสุดท้ายก่อนสอบก้องเรียนแบบวันละ8 ถึง 12 ชั่วโมงทุกวันเลยคือช่วงนั้นแบบว่าฟิตจัดทำข้อสอบทุกชุดทำ4 รอบเต็ม300ได้แบบคณิตอะได้ไม่เยอะเท่าไหร่คณิตแบบเต็ม300ได้แบบสัก210180อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟิสิกส์นี่คือแบบ280270กว่า280หมดเลยแต่พอทำในข้อสอบปุ๊บคือเห็นคะแนนแล้วตกใจอ่ะทุกคนคือเหมือนตอนปีกล้องสอบแล้วเขาเปลี่ยนคนออกข้อสอบด้วยแล้วก็เปลี่ยนแนวข้อสอบคือแบบออกจากห้องสอบมาคือทำไม่ได้เลยได้แบบนิดเดียวอ่ะทุกคนตอนแบบคะแนนออกมาแล้วจะไปติดยังไงเนี่ยเครียดมากตอนแรกแต่ออกมาเจอเพื่อนก็บอกทำไม่ได้เหมือนกันก็เลยค่อยสบายใจไปหน่อยแล้วก็คะแนนออกมาก็ค่อนข้างที่จะดีมากก็เลยโอเคคือตอนแรกอะคะแนนก็ออกมาก็เครียดเหมือนกันเครียดเลยตอนแรกออกมาเครียดแล้วก็ส่งแบบมีกล้องที่เขาเป็นวิศวะอยู่แล้วเขาแบบมาช่วยดูคะแนนให้เขาก็บอกว่าแต่จริงๆคะแนนอะน้อยจริงแต่ว่าแบบเปอร์เซ็นต์ไทมันก็เยอะแบบอยู่ในระดับที่สูงอยู่ก็เลยคิดว่าโอเคก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับแต่ถ้าใครอยากเข้าแบบวิศวะจุฬาใช่ไหมเหมือนเว้ยขอบคุณนะสำหรับปาวานวิศวะจุฬาเหมือนเขาจะรับเพิ่มขึ้นทุกรุ่นนะถัดมา1,500มั้งปีนี้1,700ก็ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นทุกๆรุ่นนะครับก็สำหรับใครที่อยากเข้าก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆสอบเข้าวิศวะจุฬายากไหมสอบเข้ายากครับแต่เรียนเนี่ยยากกว่าแต่ไม่เป็นไรถ้าแบบคุณมีเพื่อนเนี่ยคิดว่ายังไงก็ผ่านแน่นอนมีงานทำบุญไหมมีสิแต่ว่าอาจจะเป็นวันธรรมดานะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์
ทิตย์แบบไม่มีวันไหนที่แบบสามารถลงได้เลยอาจจะเป็นแบบว่าสักพูดได้ไหมอ่ะคือกล้องก็ไม่แน่ใจนะทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อนะ22ปะก็ไม่ชัวร์วันอังคาร22ไม่แน่ใจอะครับแต่ว่าประมาณนี้แหละอาทิตย์นั้นแหละแต่ว่าแบบไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์อะกล้องจะเรียนจบช่วงไหนถ้าแบบจบจริงๆน่าจะเดือนประมาณเมษาพฤษภามั้งครับคิดว่านะ Active Physics เรื่องอะไรอ่ะมันก็มีบางเรื่องที่กล้องเทนะตอนแพทหนึ่งก็มีเรื่องที่เทจนยันจิตรภาพนี่เทหมดเลยเพราะว่าเรียนไม่ทันโอเคครับทุกคนเดี๋ยวกล้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกับเพื่อนรอแล้วบ๊ายบายนะทุกคนกุ๊ดไนท์นะครับฝันดีนะจุ๊บจุ๊บช่วงนี้อ้วนขึ้นปะออกแต่แก้มเหรอบ๊ายบายบ๊ายบายพวกอ้วง